ลองจินตนาการว่าเรากำลังนั่งอยู่ในรถยนต์คันหนึ่งนะฮะที่แบบยางแบนไปแล้วถึง3เส้นฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะใช่ฮะแถมถนนก็ขรุขระสุดๆแต่เรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือเข็มไมล์ของรถคันนี้เนี่ยกลับกำลังเร่งความเร็วพุ่งขึ้นเรื่อยๆเฉยเลยฮะเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเศรษฐกิจตอนนี้ชัดมากเลยค่ะนี่แหละฮะคือหน้าตาของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยในวินาทีนี้เลยคือตัวเลข GDP ไตรมาสล่าสุดรายงานออกมาโตแค่ร้อยละ 1.9 เครื่องยนต์เนี่ยแทบจะดับเกือบหมดละแต่ตลาดหุ้นไทยกลับขยับบวกหน้าตาเฉยเลยฮะคือมันขยับรับแรงส่งจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 2ใช่ไหมคะถูกต้องฮะออกมาเซอร์ไพรส์ดีกว่าที่คาดไปหลายตัวเลยท่ามกลางการจับตางานใหญ่ระดับประเทศอย่าง Thailand Focus แล้วก็การประกาศงบของยักษ์ใหญ่เทคระดับโลกอย่าง NVIDIA ด้วยวันนี้เราจะมาชวนทุกคนเจาะลึกงัดกระโปรงรถคันนี้ดูกันฮะว่าตกลงมันซ่อนเครื่องยนต์ลับอะไรเอาไว้กันแน่ได้เลยค่ะถ้าเราเอามีดมากรีดดูไส้ในของการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เนี่ยตัวเลข GDP ไตรมาส 2ที่ร้อยละ 1.9 เอาจริงๆมันแอบดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยที่ 1.8 นะคะอ๋อมีดีกว่าคาดนิดนึงด้วยใช่ค่ะแต่เราจะเห็นเลยว่าล้อที่แบนสนิทเนี่ยคือการบริโภคภายในประเทศและก็การลงทุนของภาครัฐค่ะคืออยู่ในสภาวะชะลอตัวอย่างหนักเลยแล้วล้อที่ยังหมุนอยู่ล่ะฮะมันคือล้อไหนล้อเดียวที่ยังหมุนจีและแบกตัวเลขเศรษฐกิจไทยไว้ตอนนี้ก็คือการลงทุนภาคเอกชนค่ะซึ่งเติบโตทะลุขึ้นไปถึงร้อยละ 13เลยนะคะโอ้โห 13% เลยฮะโตสวนทางล้ออื่นมากใช่ค่ะแถมภาคการส่งออกที่ดูเหมือนจะดีเนี่ยกลับเจอปัญหาดุลการค้าติดลบอย่างหนักนะคะอ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะฮะเพราะว่าเราดันมีการนำเข้าสินค้ากลุ่ม Data Center แล้วก็พวกแผงวงจรพิมพ์หรือ PCB เข้ามาในประเทศมหาศาลมากในไตรมาสนี้ค่ะฮะคือนำเข้าของพวกเทคโนโลยีเข้ามาเยอะมากถูกต้องค่ะซึ่งการนำเข้ามหาศาลตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะอยากให้ทุกคนเก็บจุดนี้ไว้ในใจก่อนเลยเพราะมันจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เราจะเอามาต่อกันในตอนท้ายเอาละฮะเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันถ้าเศรษฐกิจมันวิ่งด้วยล้อเดี่ยวแถมมีรูรั่วเรื่องดุลการค้าแบบนี้เนี่ยคำถามที่ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายคนน่าจะสงสัยก็คือแล้วทำไมตลาดหุ้นถึงยังตอบรับในแดนบวกได้แรงขนาดนี้ล่ะฮะเป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะคือมันดูย้อนแย้งมากนะฮะเงินมันกล้าไหลเข้ามาได้ยังไงในเมื่อภาพใหญ่ระดับมหาภาคมันดูเหนื่อยแล้วก็ยังต้องการมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐขนาดนี้ฮะสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือต้องอธิบายกลไกที่ซ่อนอยู่แบบนี้ค่ะคือตลาดหุ้นไม่ได้ซื้อภาพรวมของทั้งประเทศมานานแล้วนะคะหมายความว่าเขาเลือกซื้อเป็นตัวไปแล้วฮะใช่ค่ะตลาดกำลังกวาดซื้อบริษัทที่เอาตัวรอดเก่งในสภาวะวิกฤตค่ะเมื่อภาพรวมเศรษฐกิจมันฝืดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลมันไม่รู้จะไปงอกเงยที่ไหนมันเลยเกิดปรากฏการณ์ที่วงการเขาเรียกว่า sector rotation นะคะฮะการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกลุ่มลงทุนใช่ไหมฮะถูกต้องค่ะคือหมุนอย่างรวดเร็วเลยพูดให้เห็นภาพคือเงินก้อนนี้จะสแกนหาเฉพาะบริษัทที่ประกาศงบออกมาแล้วแบบเฮ้ยกำไรดีกว่าที่คิดว่าหรือที่เรียกว่า earning surprise นั่นแหละค่ะเข้าใจแล้วฮะคือหาเพชรในตมว่างั้นเถอะใช่ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตัวเองได้ก้าวผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรธุรกิจไปแล้วอย่างชัดเจนค่ะซึ่งถ้าพูดถึงกลุ่มที่พ้นขีดอันตรายแล้วกลับมาพุ่งแรงเนี่ยรอบนี้คงหนีไม่พ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีใช่ไหมฮะแน่นอนค่ะกลุ่มนี้โดดเด่นมากอย่างตัว HANA หรือ KCE เนี่ยเราเห็นแรงซื้อดันราคาพุ่งทะยานขึ้นไปกว่า 22% เลยฮะภายในช่วงเวลาสั้นๆถือว่าแรงมากนะคะใช่ฮะคือตลาดกำลังเทหมดหน้าตักกับรอบการฟื้นตัวของกำไรหรือ earning growth ที่มันโดดเด่นมากแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะทีนี้มันมีจุดที่น่าสนใจมากๆคือผมเห็นข้อมูลจากแบบจำลองกลยุทธ์ของสถาบันชั้นนำเนี่ยเขาประเมิน PE เฉลี่ยของกลุ่มนี้ไว้ที่ระดับ 25-33 เท่าเลยนะฮะใช่ค่ะตัวเลขประมาณนั้นเลยถามจริงๆนะฮะการซื้อหุ้น PE 30 กว่าเท่าในประเทศที่เศรษฐกิจโตแค่ 1.9% เนี่ยมันไม่เหมือนเรากำลังหลับตาซื้อตั๋วคอนเสิร์ตที่โกงราคาจนพรีเมียมเกินไปเหรอฮะมันคุ้มค่าความเสี่ยงจริงๆเหรอเป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมากค่ะถ้ามองแค่ตัวเลข33เท่าโดดๆมันดูแพงระยับจริงๆค่ะแต่ว่ามันมีเหตุผลนะคะว่าทำไมตลาดถึงยอมจ่ายแพงยังไงฮะทำไมถึงยอมล่ะฮะ
เพราะว่านี่คือวัฏจักรขาขึ้นของเทคโนโลยีโลกค่ะหรือ global upcycle บริษัทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้พึ่งพากำลังซื้อของคนในประเทศที่กำลังรัดเข็มขัดนะคะ อ๋อ คือไม่ได้ขายของให้คนแถวนี้ว่างั้นเถอะ ถูกต้องค่ะ พวกเขาเชื่อมโยงกับกระแส AI แล้วก็ Data Center ระดับโลก สถาบันเขาก็เลยประเมินว่า PE ระดับนี้สามารถรองรับการเติบโตของกำไรที่คาดว่าจะโตก้าวกระโดดถึง 70-75% ในปีหน้าได้สบายๆค่ะ โอ้โห โต 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ สถาบันเขาก็เลยประเมินเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของ KCE ไว้ในกรอบ 60 บาทท้วนค่ะ แล้วก็หาหน้าอยู่ที่ 42 บาทค่ะ อ่าฮะ พอเข้าใจได้แล้วฮะว่าทำไมเงินถึงกล้าเสียง เพราะมันไปผูกกับเมกะเทรนด์โลกนี่เอง แต่ทีนี้เม็ดเงินมันไม่ได้กระจุกแค่ที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะสิฮะ มีกลุ่มไหนอีกคะที่น่าสนใจ ผมเห็นกลุ่มค้าปลีกรายใหญ่อย่าง CRC หรือกระทั่งหุ้นเครื่องดื่มชูกำลังอย่าง CBG เนี่ย ก็มีการปรับตัวขึ้นรับงบไตรมาส 2 ด้วยเหมือนกัน ทั้งที่เราเพิ่งคุยกันแบบว่าการบริโภคในประเทศมันชะลอตัว พวกเขาไปเสกกำไรมาจากไหนฮะเนี่ย อืม นี่คือความน่าสนใจของการชำแหละงบการเงินค่ะ กรณีของกลุ่มค้าปลีกอย่าง CRC เนี่ย ยอดขายอาจจะไม่ได้พุ่งตามสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง แต่ที่งบออกมาดี เพราะเขาบริหารจัดการอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ได้ขยายตัวดีมากค่ะ อ๋อ คือรีดไขมันตัวเองเก่ง คุมต้นทุนได้เนียบใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ขายของได้เท่าๆเดิม แต่เหลือกำไรเข้ากระเป๋ามากขึ้น แต่ประเด็นนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะ guidance หรือเป้าหมายครึ่งปีหลังเนี่ย ผู้บริหารเขามองแบบอนุรักษ์นิยมมากขึ้นค่ะ อ้าว แปลว่าครึ่งปีหลังอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบนี้แล้ว ก็ต้องเผื่อใจไว้ค่ะ ส่วนหุ้นเครื่องดื่มชูกำลังอย่าง CBG เนี่ย ภาพจะต่างออกไปนิดนึง คือมีแรงเก็งกำไรเข้ามารับการฟื้นตัวของกำไรอย่างชัดเจนเลยค่ะ เครื่องยนต์เขากลับมาทำงานได้เต็มสูบกว่า พอฟังมาถึงตรงนี้ ภาพมันเริ่มประกอบกันแล้วฮะ ว่าเม็ดเงินหรือฟันฟลอตอนนี้กำลังวิ่งเข้าหาหุ้นที่งบสวยจริง ๆ ทีนี้ฮะพอเรารู้แล้วว่าเงินไหลเข้าหุ้นงบดีคำถามต่อมาคือ แล้วเงินมันไหลออกจากไหนล่ะฮะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกว่ายุทธศาสตร์การสลับกลุ่มหลบภัยหรือ switching strategy ค่ะ มุมมองจากสถาบันชี้ชัดเลยนะคะว่าเม็ดเงินกำลังถูกหมุนออกจากหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างค่ะ กลุ่มรับเหมาโดนเทเหรอฮะ เหตุผลหลักคืออะไรฮะ เพราะว่าภาพรวมการลงทุนภาครัฐยังชะลอตัวไงคะ โครงการต่างๆ เบิกจ่ายช้า กลุ่มรับเหมาก็เลยกำลังเข้าสู่ช่วงพักฐานค่ะ อ่าฮะ งานไม่เดินเงินก็ไม่มา แล้วเม็ดเงินก้อนนี้เขาย้ายไปหลบที่ไหนฮะ เม็ดเงินตรงนี้ก็เลยหมุนออกแล้วไปเข้าหากลุ่มส่งออกอาหารและเนื้อสัตว์แทนค่ะ อย่างเช่นพวกกลุ่มหมูหรือไก่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะฮะ จากเทปปูนสร้างสะพานไปสู่การขายหมูขายไก่เนี่ยนะฮะ มันดูข้ามขั้วกันมากเลยนะ มันมีเหตุผลอะไรฮะ หมูสิคะ คือกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยเขากำลังจะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในครึ่งปีหลังค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากราคาเนื้อสัตว์ที่เริ่มฟื้นตัวกลับมาด้วย เงินมันก็เลยย้ายจากจุดที่แห้งแล้งไปรอรับโอกาสตรงที่มีกระแสเงินสดชัวร์ๆค่ะ เป็นการสลับลู่ที่ไวมากฮะ ทีนี้ขอเจาะไปที่กลุ่มพลังงานและโรงกลั่นบ้างฮะ อย่างตัวท็อปหรือไทยออยล์ทิศทางเป็นยังไงบ้างฮะ สำหรับท็อปนะคะ ทิศทางค่าการกลั่นหรือ Market GRM รวมถึงราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ยังประคองตัวแข็งแกร่งค่ะ เพราะได้แรงหนุนจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางค่ะ แปลว่ายังมีโอกาสให้เข้าไปทำกำไรใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ สถาบันเขามองว่าเหมาะสำหรับการเก็งกำไรตามรอบวัฏจักร หรือที่เรียกว่า tactical play ค่ะ อ๋อ tactical play คือต้องเข้าออกให้ถูกจังหวะ เน้นความคล่องตัวสินะฮะ ถูกต้องค่ะ ต้องมีวินัยในการลงทุนสูงนิดนึงนะคะ ชัดเจนฮะ ทีนี้ถ้านักลงทุนบางคนบอกว่าไม่อยากผ่าดผลขนาดนั้น อยากหาที่หลบภัยชั้นดีในช่วงตลาดผันผวนแบบนี้ล่ะฮะ อย่างเช่น พวกหุ้นปันผลและสาธารณูปโภค หรือ defensive and dividend play ผมเห็นหุ้นสื่อสารอย่าง Advance ก็เตรียมจะขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วด้วย ถ้าเรามองเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่นะคะ Advance เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการรอรับปันผลอย่างเดียวนะคะ แล้วมันมีสตอรี่อะไรซ่อนอยู่อีกฮะ มันเป็นเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งค่ะ หรือ cash flow สถาบันเขามองว่ากลุ่มสื่อสารคือแกนหลัก หรือ backbone ในโครงสร้างพื้นฐานยุคดิจิทัลเลยนะคะ ซึ่งมันทนทานต่อความผันผวนของเศรษฐกิจได้ดีมากๆค่ะ จริงฮะ คือต่อให้เศรษฐกิจจะฝืดแค่ไหน คนก็ยังต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช้ Data กันอยู่ดี ใช่เลยค่ะ มันเลยเป็นที่หลบภัยชั้นยอดในช่วงเวลานี้เลย สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยฮะ
มันแปลว่าอะไรในแง่ของการลงสนามจริงฮะอยากให้ช่วยการข้อมูลแบบจำลองทางเทคนิคของสถาบัน เพื่อให้คุณผู้ฟังใช้เป็นแผนที่นำทางหน่อยฮะจะได้ไม่หลงไปกับความผันผวนของตลาด ยินดีเลยค่ะ เรามากางกรอบเทคนิคและ price action รายตัวของหุ้นเด่นๆกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ CBG ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่เราคุยกันไปกราฟเป็นไงบ้างฮะ โมเมนตัมกราฟชี้ว่ายังไปได้ต่อค่ะ ประเมินแนวรับบริเวณ 52 บาทถึง 54 บาทค่ะ ฮะแนวรับ 52 ถึง 54 แล้วแนวต้านล่ะฮะ ส่วนแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ 60 บาทถึง 61 บาทค่ะ ไปต่อได้อีกพอสมควรเลยนะฮะ ตัวถัดไปล่ะฮะ ตัวที่ 2 คือมิ้นท์ค่ะ หุ้นโรงแรมตัวนี้มีสถิติที่น่าสนใจคือ งบครึ่งปีหลังมักจะดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะ สถาบันประเมินแนวรับบริเวณ 21 บาท 30 สตางค์ถึง 22 บาท 20 สตางค์ค่ะ โซนสะสม แล้วเป้าหมายด้านบนล่ะฮะ แนวต้านเพื่อทดสอบจะอยู่บริเวณ 24 บาทถึง 26 บาท 25 สตางค์ค่ะ คำแนะนำคือให้รอจังหวะ breakout หรือว่ารอย่อตัวลงมาที่แนวรับค่อยสะสมค่ะ เข้าใจฮะ อย่าเพิ่งรีบกระโดดไล่ราคา ตัวที่ 3ล่ะฮะ ถัดมาคือซาบีนาค่ะ ทางเทคนิคเริ่มเห็นการสร้างฐานที่ยกตัวขึ้นแล้วนะคะ ยกฐานสูงขึ้นแบบนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ประเมินกรอบแนวต้านแรกบริเวณ 16 บาท 10 สตางค์ค่ะ โดยมีแนวต้านถัดไปที่ช่องว่าง หรือแกปบนกราฟที่ 17 บาทค่ะ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ 15 บาท 60 สตางค์ค่ะ ชัดเจนฮะ มีแกปรอให้ไปผิดที่ 17 บาท ตัวสุดท้ายฮะ ตัวสุดท้ายสะท้อนภาพกลุ่มรับเหมาที่เราคุยกันเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือ STEC ค่ะ สะท้อนภาพรับเหมาที่กำลังพักฐานสถาบันประเมินแนวต้านสำคัญไว้ที่ 17 บาท 40 สตางค์ค่ะ แล้วถ้ามันไม่ผ่าน 17 บาท 40 สตางค์ล่ะฮะ หากยังไม่ผ่านกรอบนี้จะมองว่าเป็นการพักฐานและแกว่งตัวออกด้านข้าง หรือไซด์เวย์ไปก่อนค่ะ คือต้องรอความชัดเจนเรื่องงบรัฐก่อนว่างั้นเถอะฮะ ใช่ค่ะถูกต้องเลย โอ้โห ข้อมูลแน่นและเห็นภาพรวมชัดเจนมากฮะวันนี้ ขมวดปมทั้งหมดให้คุณผู้ฟังเห็นภาพอีกทีนะคะ ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยกำไร หรือ earning driven อย่างแท้จริงค่ะ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความหวังลมๆแรงๆเนอะ ใช่ค่ะ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการเลือกเล่นหุ้นที่งบเซอร์ไพรส์และมีสตอรี่การฟื้นตัวที่ชัดเจนในครึ่งปีหลังค่ะ ถือเป็นคัมภีร์เอาตัวรอดในสภาวะที่ GDP โตแค่ 1.9% เลยนะฮะเนี่ยในฐานะทีมงานและมดงานกัลยาณมิตรเบื้องหลังที่คอยเฟ้นหาข้อมูลเชิงลึกมาเสิร์ฟให้แบบนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนแผนฟีเจอร์ Super Thanks นะฮะถือเป็นกำลังใจและพลังขับเคลื่อนที่สำคัญให้กับพวกเราทุกคนมากๆเลยฮะ ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ และก่อนจากกันไปฮะอยากชวนทุกคนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อย ทุกคนคิดว่าแรงส่งจากงบของบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 2 แล้วก็งาน Thailand Focus ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะช่วยผลักดันให้ดัชนีหุ้นไทยวิ่งทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปต่อได้หรือไม่ พิมพ์มุมมองของคุณทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนฮะ ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ดิฉันมีประเด็นหนึ่งที่เจาะลึกมาจากเรื่อง GDP ตอนต้นรายการ อยากทิ้งท้ายให้ทุกคนลองคิดต่อกันดูค่ะ เรื่องอะไรฮะน่าสนใจมาก ลองคิดดูสิคะ การที่ไทยนำเข้าสินค้าหมวด Data Center แล้วก็ PCB เข้ามามหาศาล จนดุลการค้าติดลบในไตรมาส 2 เนี่ย แท้จริงแล้วนี่อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่จะกลายมาเป็นเม็ดเงินกู้ยืมมหาศาล หรือ Loan Growth ให้กับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในปีหน้าหรือไม่คะ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ คือนำเข้าของแพงมาวันนี้ เพื่อเอามาลงทุนสร้างฐาน แล้วธุรกิจก็ต้องไปกู้แบงก์มาหมุนเวียนใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะคือภาพใหญ่ที่นักลงทุนที่มองกันไกลต้องเอาไปทำกันบ้านต่อค่ะ เป็นมุมมองที่เฉียบคมและเชื่อมโยงภาพมหาภาคกับตลาดหุ้นได้สุดยอดมากฮะ วันนี้เคลียร์ทุกประเด็นจริงๆฮะ เอาไปทำกันบ้านต่อได้เลยช็อตนี้ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน